สวัสดีเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะมาทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับคลื่นนิ่งของเสียงให้พวกเราได้ดูกันนะคะเราไปดูนิยามของคำว่าคลื่นนิ่งกันนะคะว่าคลื่นนิ่งคืออะไรคลื่นนิ่งเนี่ยค่ะมันก็เป็นการซ้อนทับกันของคลื่น2ขบวนนะที่มีแอมพลิจูดมีความถี่แล้วก็มีความยาวคลื่นเท่ากันนะมันเคลื่อนที่สวนทางกันทำให้เกิดเป็นคลื่นลับเกิดขึ้นนะเราไปดูลักษณะของการเคลื่อนที่ของคลื่นนิ่งนะจากรูปภาพตรงนี้นะที่เวลาแตกต่างกันที่เวลา t เท่ากับ0 t เท่ากับ t ส่วน4 t เท่ากับ t ส่วน2 t เท่ากับ3 t ส่วน4 t เท่ากับ t นะเราไปดูที่กรณีที่ t เท่ากับ0กันนะจะสังเกตว่าที่ตำแหน่งที่1ใช่ไหมคลื่นที่1ตำแหน่งแรกการกระจัดจะมีค่าเป็น0ใช่ไหมดังนั้นคลื่นลับที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็มีค่าเป็น0เช่นเดียวกันนะตำแหน่งถัดไปเป็นตำแหน่งที่2ตำแหน่งตรงนี้นะคลื่นที่1การกระจัดมีค่าเป็นบวกส่วนคลื่นที่2เนี่ยค่ะการกระจัดก็มีค่าเป็นบวกเช่นเดียวกันนะเมื่อมันเกิดการซ้อนทับกันเกิดขึ้นนะคลื่นรับที่เกิดขึ้นก็จะมีค่าเป็นบวกนะเห็นไหมเพิ่มขึ้นใช่ไหมลักษณะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวหนึ่งนะส่วนตรงนี้นะถัดไปเลยคลื่นรับตรงการกระจัดตรงนี้นะมีค่าเป็น0ทั้งคู่นะดังนั้นคลื่นรับตรงนี้ก็มีค่าเป็น0เช่นเดียวกันนะส่วนด้านล่างตรงนี้การกระจัดนะการกระจัดมีค่าติดลบนะคลื่นที่2เช่นเดียวกันการกระจัดมีค่าติดลบมันเกิดการซ้อนทับกันเกิดขึ้นใช่ไหมคะคลื่นรับที่เกิดขึ้นก็จะมีค่าเป็นลบเช่นเดียวกันนะตรงนี้นะก็ไล่ไปนะมีค่าคลื่นรับที่เกิดขึ้นมีค่าเป็น0เป็นบวกเป็น0ติดลบนะส่วนรูปขอไข่เนี่ยขอไข่ตรงนี้นะที่เวลา t เท่ากับ t ส่วน4จะสังเกตว่าคลื่นที่1กับคลื่นที่2การกระจัดจะไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะดูคลื่นที่1นะการกระจัดที่ตำแหน่งแรกการกระจัดจะเป็นลบใช่ไหมคะส่วนคลื่นที่2เนี่ยการกระจัดจะเป็นบวกเมื่อมันเกิดการซ้อนทับกันเกิดขึ้นคลื่นลับที่เกิดที่ได้นะก็จะมีค่าเป็น0นั่นเองนะคลื่นลับที่ได้จะมีค่าเป็น0เช่นเดียวกันตำแหน่งถัดไปตรงนี้จะสังเกตว่าการกระจัดเป็น0ทั้งคู่เลยนะดังนั้นการกระจัดตรงนี้ก็มีค่าเป็น0เช่นเดียวกันนะถัดไปตรงนี้การกระจัดคลื่นที่1การกระจัดเป็นบวกใช่ไหมคะคลื่นที่2จะสังเกตว่าการกระจัดเป็นลบนะเมื่อมันเกิดการซ้อนทับกันเกิดขึ้นมันก็จะเกิดการหักล้างกันใช่ไหมคะดังนั้นคลื่นลับที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีค่าเป็น0นะจะมีค่าเป็น0ส่วนกรณีที่ t เท่ากับ t ส่วน2นะตรงนี้จะสังเกตว่ามันตรงข้ามกับรูปแรกนะรูปแรกก็คือกรณีที่ t เท่ากับ0ตรงนี้เนี่ยค่ะเริ่มแรกเลยคลื่นที่1กับคลื่นที่2จะสังเกตว่าการกระจัดน่ะมันมีค่าเป็น0ทั้งคู่ดังนั้นคลื่นลับที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีค่าเป็น0ใช่ไหมคะแต่จะสังเกตว่าตำแหน่งถัดไปเนี่ยค่ะตำแหน่งถัดไปตรงนี้การกระจัดจะเป็นลบทั้งคู่นะการกระจัดเป็นลบทั้งคู่เมื่อมันเกิดการซ้อนทับกันเกิดขึ้นนะการกระจัดตรงนี้คลื่นลับตรงนี้นะการกระจัดคลื่นลับตรงเนี้ยก็จะมีค่าติดลบนั่นเองนะก็ไล่ไปนะไล่ไปลักษณะเราจะสังเกตว่าคลื่นลับที่เกิดขึ้นนะมันจะตรงข้ามกับคลื่นลับของรูปแรกนะของรูปแรกส่วนกรณีที่ t เท่ากับ3ส่วน t 3t ส่วน4นะกรณีที่ t เท่ากับ 3t ส่วน4ตรงนี้ก็จะตรงข้ามกับรูปขอไข่นะรูปขอไข่
ตรงนี้จะสังเกตว่าขึ้นที่1เนี่ยค่ะตอนแรกเลยการกระจัดมีค่าเป็นบวกใช่ไหมคะขึ้นที่2การกระจัดมีค่าเป็นลบมันเกิดการซ้อนทับกันเกิดขึ้นนะมันก็จะเกิดการหักล้างดังนั้นขึ้นรับที่ได้เนี่ยค่ะก็จะมีค่าเป็น0นะส่วนรูปสุดท้ายตรงนี้มันเคลื่อนที่มาครบรอบละมันครบรอบแล้วก็ลักษณะของขึ้นรับที่เกิดขึ้นก็จะเหมือนกับรูปแรกเลยนะเหมือนกับรูปแรกเลยเนี่ยค่ะจะสังเกตว่าตอนแรกก็การกระจัดก็เป็น0ทั้งคู่หลังจากนั้นการกระจัดก็เป็นไงก็เป็นบวกทั้งคู่นะมันก็จะเกิดการเสริมกันเกิดขึ้นใช่ไหมคะเนี่ยค่ะการกระจัดขึ้นรับที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นบวกจากตรงนี้นะคะนักเรียนจะสังเกตว่าขึ้นรับที่เกิดขึ้นกรณีที่การกระจัดมันมีค่าเป็น0กับกรณีที่การกระจัดมันมีค่าเป็นบวกหรือว่าเป็นค่าเป็นลบเนี่ยค่ะเราจะเรียกตำแหน่งนี้ว่าตำแหน่งของอะไรคะก็คือถ้ากรณีที่การกระจัดเป็น0นะเราจะเรียกตำแหน่งนี้ว่าเป็นตำแหน่งของบับนะแต่ว่ากรณีที่การกระจัดเป็นบวกหรือว่าเป็นลบตรงนี้เราจะเรียกตำแหน่งนี้ว่าเป็นตำแหน่งของปฏิบัตินะปฏิบัติถามว่า2ตำแหน่งนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงนะมันมีความแตกต่างกันยังไงก็คือว่าตำแหน่งของบับเนี่ยค่ะก็เป็นตำแหน่งที่เราจะได้ยินเสียงเป็นไงฮะก็เสียงได้ยินเสียงค่อยหรือว่าเสียงเบานั่นเองนะแต่ว่าถ้าเป็นตำแหน่งของปฏิบัติก็คือเป็นตำแหน่งที่เราได้ยินเสียงเป็นไงเสียงดังนะนี่คือลักษณะของการเกิดขึ้นนิ่งนั่นเองนะแต่เรามาดูซิว่าเราจะดูว่าระยะห่างระหว่างบับกับบับที่มันอยู่ถัดกันเนี่ยค่ะหรือว่าปฏิบัติกับปฏิบัติที่มันอยู่ถัดกันเนี่ยมันจะมีระยะห่างเท่ากับเท่าไหร่หรือบับกับปฏิบัติที่มันอยู่ถัดกันจะมีระยะห่างเท่ากับเท่าไหร่นะดูนะบับกับบับที่อยู่ถัดกันนะปฏิบัติกับปฏิบัติที่อยู่ถัดกันแล้วก็บับกับปฏิบัติที่อยู่ถัดกันนะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถ้าเป็นบับกับบับที่อยู่ถัดกันนะระยะห่างจะมีค่าเท่ากับแลมด้าส่วน2ปฏิบัติกับปฏิบัติก็จะมีค่าเท่ากับแลมด้าส่วน2เช่นเดียวกันแต่ว่าตัวที่มันแตกต่างเลยก็คือเป็นบับกับปฏิบัตินะจะมีค่าเท่ากับแลมด้าส่วน4เนี่ยค่ะจะมีค่าเท่ากับแลมด้าส่วน4นะเนี่ยค่ะตรงนี้บับกับบับใช่ไหมคะมีค่าเท่ากับแลมด้าส่วน2ใช่ไหมปฏิบัติกับปฏิบัติมีค่าเท่ากับแลมด้าส่วน2แต่ถ้าเป็นบับกับบับที่อยู่ถัดกันตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็มีค่าเท่ากับแลมด้าส่วน4ถ้าเรามองจากรูปใช่ไหมมองจากรูปนะถัดไปเราไปดูนะการสั่นพ้องของอากาศในท่อนะก็มันก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวัตถุเนี่ยมันสั่นด้วยความถี่ธรรมชาติค่าหนึ่งนะมันก็จะทำให้วัตถุนั้นเกิดการสั่นที่มันแรงขึ้นทำให้เราได้ยินเสียงที่ดังขึ้นนะความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องตัวนี้เราจะเรียกว่าการสั่นพ้องหรือว่าความถี่เรโซแนนซ์นั่นเองนะเวลาเราทำการทดลองเนี่ยค่ะภายในท่อหรือว่าภายในหลอดเรโซแนนซ์ใช่ไหมคะท่อตัวนี้จะเป็นท่อปลายปิดนะลักษณะเราก็จะให้ลูกสูบไปตรงนี้นะก็จะทำการปั๊มลูกสูบใช่ไหมมันก็จะเกิดการอัดกันภายในท่อจะเกิดเสียงดังเสียงค่อยเสียงดังเสียงค่อยถัดไปตรงนี้นะนักเรียนไปดูว่าไอความถี่ธรรมชาติค่าเนี้ยความถี่ธรรมชาติเราจะดูยังไงลักษณะของความถี่ธรรมชาติตรงนี้ครูขออนุญาตยกตัวอย่างนะสมมุติว่าตรงนี้เป็นวัตถุใช่ไหมคะแขวนด้วยเชือกที่มันมีความยาวเชือกเดียวกันความยาวเชือกเท่ากันใช่ไหมตรงนี้ให้เป็น m1 ตรงนี้ก็ให้เป็น m2 นะส่วนตรงนี้ครูแขวนวัตถุมาอีกนะตรงนี้ครูจะให้เป็น m3 ส่วนตรงนี้ให้เป็น m4 นะสมมุติว่าครูทำการแกว่งวัตถุก้อนที่1ถามว่าวัตถุก้อนไหนมันจะแกว่งไปพร้อมกับวัตถุก้อนที่1ถ้า
เกี่ยวกับความถี่ธรรมชาติเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะวัตถุที่มันจะแกว่งไปพร้อมกับวัตถุก้อนที่1นั่นก็คือเป็นวัตถุก้อนที่2นะเป็นวัตถุก้อนที่2นะวัตถุก้อนที่3กับก้อนที่4เนี่ยถามว่ามันจะเกิดการสั่นเกิดขึ้นไหมไม่นะไม่เกิดนะส่วนสมมุติว่าถ้าคุณครูเนี่ยค่ะทำการแกว่งวัตถุก้อนที่3ถามว่าก้อนไหนจะเกิดการสั่นก็ต้องเป็นวัตถุก้อนที่4ใช่ไหมก้อนที่4เนี่ยจะแกว่งไปพร้อมกันทำไมมันเกิดการแกว่งไปพร้อมกันเพราะว่ามันจะส่งผ่านพลังงานใช่ไหมมาหาวัตถุก้อนที่4นะย้ำว่าจะต้องเป็นความยาวเชือกที่มันเป็นไงกันเท่ากันนะนี่คือลักษณะของความถี่ธรรมชาติก็เช่นเดียวกันการสั่นพ้องเนี่ยค่ะภายในเนี่ยมันก็ต้องมีความถี่ธรรมชาติค่าหนึ่งมันก็จะเกิดการสั่นภายในตรงนั้นนะมันก็จะเกิดเสียงดังเสียงเบาเสียงค่อยภายในท่ออากาศที่เราทำการทดลองตรงนั้นนะส่วนตรงนี้เรามาดูเขาบอกว่าการสั่นของอากาศในท่อเนี่ยค่ะเราสามารถหาค่าอะไรได้นะก็คือเราจะสามารถหาความถี่การสั่นพ้องได้นะตรงนี้เราจะไปดูกรณีที่มันเป็นท่อปลายปิดนะท่อปลายปิดถามว่าท่อปลายเปิดมันเกิดได้ไหมมันก็เกิดได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอในกรณีที่มันเป็นท่อปลายปิดนะสำหรับท่อปลายปิดเนี่ยค่ะเขาบอกว่าความถี่แรกเลยเราจะเรียกว่าความถี่มูลฐานใช่ไหมคะความถี่มูลฐานหลังจากนั้นความถี่ที่2เนี่ยเราจะเรียกว่าฮาร์โมนิกพูดง่ายๆเลยค่า n ตรงนี้เนี่ยค่ะจะต้องเป็นจำนวนคี่เท่านั้นนะเป็น1 3 5ก็ว่ากันไปนะเขาอาจจะเรียกกรณีที่เราจะหาความถี่มูลฐานนะก็จะเรียกว่าฮาร์โมนิกที่1ฮาร์โมนิกที่3ฮาร์โมนิกที่5แต่เขาไม่เรียกฮาร์โมนิกที่1นะเขาจะเรียกว่าความถี่มูลฐานนะส่วน3ตรงนี้เขาจะเรียกว่าความฮาร์โมนิกที่3ฮาร์โมนิกที่5ฮาร์โมนิกที่7ที่9อะไรแบบนี้นะเราไปดูอย่างรูปตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นท่อปลายปิดใช่ไหมมันคือความถี่มูลฐานที่1ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยค่ะตำแหน่งตรงนี้เราจะเรียกตำแหน่งนี้ว่าเป็นตำแหน่งบับใช่ไหมคะส่วนตำแหน่งตรงนี้เราเรียกว่าตำแหน่งอะไรปฏิบัตินะปฏิบัติจะสังเกตว่าเมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าตำแหน่งบับกับปฏิบัติที่มันอยู่ถัดกันระยะห่างของมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะก็มีค่าเท่ากับแลมด้าส่วนด้วย4ใช่ไหมมีค่าเท่ากับแลมด้าส่วนด้วย4เนี่ยค่ะที่มาที่ไปก่อนที่เราจะใช้สูตร Fn เท่ากับ Nv ส่วนด้วย Cl เนี่ยมันมาจากไหนมันก็มาจาก V เท่ากับ F แลมด้านะคะเราจะหาความถี่มูลฐานใช่ไหมเราก็จะได้ว่า F เท่ากับ V ส่วนด้วยแลมด้าเราก็เอาค่าแลมด้าตรงนี้นะไปแทนแลมด้าตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ Cl นักเรียนเอาไปแทนในสูตรนี้ค่ะนักเรียนก็จะได้สูตรใหม่นะก็จะได้ว่า F เท่ากับ V ส่วนด้วย Cl นั่นเองนะเนี่ยค่ะ F เท่ากับ V ส่วน L นะส่วนรูปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นรูปฝั่งขวามือใช่ไหมรูปตรงนี้เนี่ยค่ะถ้าสังเกตก็คือมันจะเกิดฮาร์โมนิกที่เท่าไหร่คะมันคือฮาร์โมนิกที่3นั่นเองนะเราก็ไปดูซิว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของอะไรตำแหน่งของบับใช่ไหมคะตรงนี้เป็นตำแหน่งของอะไรปฏิบัตินะตรงนี้เป็นตำแหน่งของอะไรคะก็เป็นตำแหน่งของบับส่วนตรงนี้เป็นตำแหน่งของอะไรก็เป็นตำแหน่งของปฏิบัตินั่นเองนะนักเรียนต้องดูให้ออกนะแยกให้ออกว่าตรงไหนคือบับตรงไหนปฏิบัติอะไรแบบนี้นะพอเราได้แบบนี้แล้วก็ไปดูซิว่าระยะห่างระหว่างเนี่ยค่ะค่า L ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะบับกับบับที่อยู่ถัดกันเราทราบแล้วว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แลมด้าส่วน2ใช่ไหมคะแต่ว่าบับกับปฏิบัติที่มันอยู่ถัดกันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แลมด้าส่วน4ใช่ไหมคะ
เราก็เอาแลมด้าส่วน2มาบวกกับแลมด้าส่วน4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะไม่ใช่แบบมีค่าเท่ากับแลมด้าส่วน6นะคะเริ่มแรกนักเรียนจะต้องทำไงก่อนไปหาคอรนก่อนใช่ไหมคะค่าที่ได้ออกมาก็คือมันก็จะมีค่าเท่ากับ3แลมด้าส่วนด้วย4นะพอได้แบบนี้แล้วเราอยากทราบว่าสูตรที่เราจะนำมาใช้เนี่ยเราจะใช้สูตรไหนนะนักเรียนก็เอาค่าแลมด้าตรงนี้เนี่ยค่ะแลมด้าเท่ากับเท่าไหร่คะ CL ส่วนด้วย3ตรงเนี้ยไปแทนในสมการนี้เหมือนเดิมนะเราก็จะได้สูตรใหม่ออกมานั่นก็คือจะได้ว่า F เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 3v ส่วนด้วย CL นะ 3v ส่วนด้วย CL คือสูตรเนี่ยเขาใช้ Fn เท่ากับ nv ส่วนด้วย CL ถามว่าเราจะจำสูตรแบบนี้ไปใช้ในการคำนวณเสมอไปไหมคะคือบางครั้งเราจำไม่ได้ใช่ไหมเราจะต้องทราบที่มาที่ไปก่อนที่มาที่ไปของมันก็คือมันมาจากเราใช้สูตร v เท่ากับ f แลมด้าเนี่ยค่ะพอนักเรียนหาความยาวได้นักเรียนก็เอาค่าที่ได้เนี่ยค่ะมาแทนนักเรียนก็จะได้สูตรของมันอย่างถ้านักเรียนจะหาความถี่มูลฐานนะความถี่มูลฐานใช่ไหมคะก็คือมันเป็นความถี่ที่1ยังไงเราก็ได้สูตรอยู่แล้วก็คือได้ว่า f เท่ากับ v ส่วนด้วย cl แต่ถามว่าถ้าโจทย์บอกว่าให้หาฮาร์โมนิกที่3ใช่ไหมคะนักเรียนให้ยึดความถี่มูลฐานเป็นหลักให้ยึดความถี่มูลฐานเป็นหลักอย่างสมมุติว่าเราอยากทราบว่ามันเป็นกี่เท่าหรือว่ามันหาค่าได้ไงถ้าหนูจะหา f3 ใช่ไหมหนูก็หาจาก f3 เท่ากับ3คูณ f1 ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะหรือจะหา f5 ก็เท่ากับ5 f1 ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราทำโจทย์นะดูตรงนี้อาจจะงงๆนะอาจจะงงอยู่แต่ว่าตอนที่เราทำโจทย์นักเรียนอาจจะเข้าใจมากขึ้นนะต่อไปอีกตัวหนึ่งที่เราจะทำความรู้จักมันนั่นก็คือบีทนะบีทเนี่ยค่ะมันก็คือคลื่นเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียง2แหล่งที่มันมีความถี่เป็นไงต่างกันนะมาพบกันก็จะเกิดปรากฏการได้ยินเสียงกันนะดังค่อยสลับกันไปนะนี่คือลักษณะของการเกิดบีทโดยที่เขาก็บอกอีกว่าความถี่บีทเนี่ยค่ะถ้านักเรียนจะหานะก็หาได้จาก fb เท่ากับค่าสมบูรณ์ f1 ลบ f2 นะโดยที่ความถี่บีทเนี่ยจะต้องไม่เกินเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่เอ่ยไม่เกิน7เฮิรตซ์นะไม่เกิน7เฮิรตซ์ก็คือเป็นความถี่ที่เราสามารถได้ยินนะถ้ามากกว่านี้เราจะไม่ได้ยินความถี่บีทตรงนี้นะต่อไปนะเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะไปดูเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะไปดูเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเรื่องนี้กันนะเรื่องนี้นะไปดูโจทย์ปัญหาเรื่องนี้กันนะเนี่ยค่ะไปดูนะดูซิว่าเราจะทำยังไงนะไปดูอย่างข้อแรกเนี่ยค่ะไปดูข้อแรกนะข้อแรกเขาบอกว่าท่อปลายปิดด้านหนึ่งเกิดการสั่นพ้องกับลำโพงที่ความถี่ 2,400 เฮิรตซ์เกิดขึ้นนิ่งของเสียงในท่อดังรูปก็ดูจากรูปภาพนะเขาถามว่าความถี่มูลฐานที่จะทำให้การสั่นพ้องได้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แสดงว่าข้อนี้สิ่งที่เขาต้องการให้เราหานั่นก็คือให้หาอะไรคะให้หา f1 ใช่ไหมคะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะเราก็ดูจากรูปภาพจะสังเกตว่าตรงนี้มันเกิดฮาร์โมนิกที่เท่าไหร่คะมันเกิดฮาร์โมนิกที่3ใช่ไหมคะดังนั้นความถี่ตรงนี้เราก็ทราบแล้วว่าเขาให้ความถี่ที่3มาใช่ไหมคะมีค่าเท่ากับ 2,400 เฮิรตซ์นั่นเองนะเราต้องการหาแบบนี้อย่างที่ครูบอกว่าเราจะหาใช่ไหมคะอย่าง f3 มันก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 3f1 แบบนี้ใช่ไหม 3f1 นะก็คือมันเป็น3เท่าของความถี่มูลฐานนั่นเองอย่างเราทราบแล้วว่าความถี่ที่3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่
2,400 ใช่ไหมคะส่วนเนี่ยค่ะมีค่าเท่ากับ3 f1 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็แก้สมการปกติเลยนะก็ย้าย3เนี่ยค่ะไปหารกับ 2,400 ก็จะได้คำตอบออกมานั่นก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยมีค่าเท่ากับ800เฮิรตซ์นั่นเองนะมีค่าเท่ากับ800เฮิรตซ์นั่นเองเนี่ยข้อแรกผ่านไปนะข้อนี้ไม่ยากเกินความพยายามของเราไปดูอย่างข้อที่2เขาบอกว่าซ่อมเสียง3อันมีความถี่396เฮิรตซ์นะแล้วก็มีความถี่400เฮิรตซ์แล้วก็403เฮิรตซ์ซ่อมเสียงชุดนี้จะทำให้เกิดความถี่บีทกี่ค่าแล้วก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อย่างที่ครูบอกว่าความถี่บีทเนี่ยที่เราสามารถได้ยินก็คือจะต้องไม่เกินเท่าไหร่ไม่เกิน7เฮิรตซ์ใช่ไหมคะเราใช้สูตรไหนในการคำนวณเราก็ใช้เป็น FB เท่ากับค่าสมบูรณ์ F1 ลบ F2 เนี่ยค่ะก็ไปดูซิว่ามันมีได้กี่ค่าเริ่มแรกเลยเราก็เอา400ลบกับ396ใช่ไหมคะความถี่ที่ได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะก็มีค่าเท่ากับ4เฮิรตซ์ใช่ไหมคะมีค่าเท่ากับ4เฮิรตซ์ก็ไปดูอีกว่าค่าไหนมันเอามาลบกันแล้วมันไม่เกิน7ไปดูอีกครูก็ใช้เป็น403ลบ400นะก็จะได้คำตอบมาก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะมีค่าเท่ากับ3เฮิรตซ์เนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นไปดูอีกซิว่ามันมีค่าไหนอีกที่เราจะสามารถหาได้นะมีค่าไหนอีกก็ไปดูซิครูเอา400เท่าไหร่ดีอย่าลืมค่าสมบูรณ์นะอย่าลืมค่าสมบูรณ์ครูเอา403ไปลบกับ396นะค่าที่ได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่มีค่า7เฮิรตซ์นะมีค่าไหนอีกที่เราสามารถหาค่าได้มีไหมคะไม่มีแล้วดังนั้นความถี่บีทตรงนี้เราจะสามารถหาได้อยู่3ค่าก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่บ้างมีค่าเท่ากับ3เฮิรตซ์4เฮิรตซ์แล้วก็7เฮิรตซ์นั่นเองนะมีค่าเท่ากับเนี่ยค่ะ3ค่านะคะส่วนข้อถัดไปก็บอกว่านักดนตรีไทยนะ2คนกำลังเปรียบเทียบคุยเราแรกให้เสียงที่มีความถี่353เฮิรตซ์เมื่อเป่าคุยทั้ง2พร้อมกันปรากฏว่าเกิดเสียงดังค่อยเป็นจังหวะ2ครั้งต่อวินาทีเสียงจากคุยเราที่2จะมีความถี่เท่าใดนะเริ่มแรกเลยเราก็ดูซิว่าข้อนี้เนี่ยโจทย์ให้อะไรเรามาโจทย์ถามหาอะไรใช่ไหมเราไปดูตรงนี้นะให้ความถี่แรกแสดงว่าให้ F1 มาใช่ไหมเกิดเสียงดังค่อยแสดงว่าเกิดอะไรก็เกิดความถี่บีทใช่ไหมเท่ากับ2ครั้งต่อวินาทีสิ่งที่โจทย์ให้หาก็คือให้หา F2 นั่นเองว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถ้าเราจะหาเราก็ใช้สูตรเดิมเนี่ยค่ะ FB เท่ากับอะไรลูก F1 ค่าสมบูรณ์นะ F1 F ลบ F2 ใช่ไหมตรงนี้เราทราบแล้วมันมีค่าเท่ากับ2เราก็แทนค่าไปเลย F1 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่353ลบ F2 นะเราจะหา F2 ก็ดูซิว่า F2 เนี่ยมันจะมีค่าได้กี่ค่าสมบูรณ์ใช่ไหมแสดงว่า F2 เรามีได้กี่ค่าลูกจะมีได้2ค่านั่นก็คือมี353ลบกับ2เท่ากับเท่าไหร่คะ351เฮิรตซ์อีกค่าหนึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่353บวก2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย355เฮิรตซ์นั่นเองนี่คือคำตอบของข้อนี้นะนี่คือคำตอบของข้อนี้ดูอย่างข้อถัดไปดูข้อถัดไปนะดูข้อถัดไปเขาบอกว่าจงหาความถี่มูลฐานแล้วก็ความถี่ฮาร์โมนิกที่3ของขวดที่สูง 0.2 เมตรนะนี่คือขวดนะวาดขวดนะนี่คือขวดของครูนะนี่คือขวดนะสูงเท่าไหร่ 0.2 เมตรนะ 0.2 เมตรจะสังเกตว่าข้อนี้สิ่งที่โจทย์ให้เราหากี่ค่าให้เราหา2ค่านั่นก็คือให้หาความถี่ที่1กับให้หาความถี่ที่3ใช่ไหม
ก็คือความถี่ที่2แหละแต่มันคือฮาร์โมนิกที่3ครูขออนุญาตห้อยเป็นเลข3แล้วกันนะตรงนี้ก็ดูซิว่าเราจะใช้สูตรไหนในการคำนวณใช่ไหมคะครูจะหา f1 f1 เท่ากับอะไรลูก v ส่วนด้วย 4l ใช่ไหม v เท่ากับf1 เท่ากับ v ส่วนด้วย 4l นะก็ไปดูซิจะหา v เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่จะสังเกตว่าอุณหภูมิภายในท่อปลายปิดเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ25องศาใช่ไหมคะ25องศานะอุณหภูมิภายในขวดนี้ค่ะจะมีค่าเท่ากับ25องศาเราจะหาค่า v ก็หาได้จากอะไร331บวก 0.6 คูณด้วย tc ใช่ไหมจำได้ไหมสูตรการหาอัตราเร็วของเสียงในอากาศใช่ไหม331บวก 0.6 คูณด้วยเท่าไหร่คะ25นะก็แก้สมการ331บวกเท่าไหร่เนี่ย6 5 30 6 2 12 15นะตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ15เราก็เอา15ไปบวกกับ331ก็จะมีค่าเท่ากับ346เมตรต่อวินาทีเราก็เอาค่าตรงนี้นะคะมาแทนก็จะได้ว่า346หารด้วย4นะหารด้วย4ขออนุญาตลบตรงนี้ออกนะหารด้วย4นะหารด้วย4คูณด้วยเท่าไหร่ 0.2 นะคูณด้วย 0.2 เราก็แก้สมการดูซิว่าข้อนี้เราจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่นะคิดครูคิดก่อนนะดูซิ346หารด้วย 0.8 ใช่ป่ะคำตอบที่ได้จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ432.5 เฮิร์ตซ์ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะนี่คือคำตอบของข้อนี้หลังจากนั้นเราไปหาความถี่ที่3ความถี่ที่3เราทราบความถี่ที่1แล้วเราจะไปหา f3 ก็จะหาได้จากอะไร3f1 ได้ไหมคะ3f1 ได้ไหมหรือนักเรียนจะไปใช้สูตรf3 เท่ากับ 3v ส่วนด้วย 4l ก็ได้นะแต่ว่ามันยุ่งยากเกินนะเราทราบความถี่มูลฐานแล้วเวลาเราจะหา f3 เนี่ยเราก็เอาแค่3คูณเข้านะก็จะได้ว่า3คูณด้วย432.5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ3คูณ432.5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยคำตอบที่ได้นะก็จะได้ว่า 1,297.5 เฮิร์ตซ์นะเนี่ยค่ะคือคำตอบของข้อนี้ความถี่มูลฐานมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ432.5 เฮิร์ตซ์นะแล้วก็ความถี่ที่3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 1,297.5 เฮิร์ตซ์นะนี่คือคำตอบของข้อนี้ยากไหมคะไม่ยากเกินความสามารถของเราเนาะไปดูอย่างข้อถัดไปนะข้อนี้เขาบอกว่าให้เราหาท่อปลายปิด1ด้านให้เสียงฮาร์โมนิกที่5มีความถี่ 1,250 เฮิร์ตซ์ถามว่าท่อนี้ยาวเท่าใดนะถามว่าท่อนี้ยาวเท่าใดเนี่ยค่ะฮาร์โมนิกที่5แสดงว่าเราต้องหา f ที่เท่าไหร่ f ที่5ใช่ไหม f ที่5เท่ากับเท่าไหร่5v ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ 4l นะจะสังเกตว่าข้อนี้โจทย์ให้เราหาอะไรให้เราหา l ใช่ไหมให้เราหา l เราจะทำยังไงคะข้อนี้เนี่ยเราถึงจะได้คำตอบนะเราจะทำยังไงเราจะได้คำตอบก็เราก็แทนค่าปกตินี่แหละค่ะแทนค่าปกติเลยนะแทนค่าปกติเลยดูซิว่าความถี่นะความถี่ที่เขาให้มานะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 1,250 เฮิร์ตซ์ใช่ไหม1,250 เฮิร์ตซ์เนี่ยค่ะพอได้แบบนี้แล้วตรงนี้5นะ5เราก็ใส่ปกติเนี่ยค่ะ5นะส่วนตรงนี้
ก็ไปดูซิว่า v อย่างที่บอกว่าท่อปลายปิดอุณหภูมิมันอยู่ที่25องศาดังนั้นความเร็วหรือว่าอัตราเร็วของมันก็อยู่ที่เท่าไหร่346ใช่ไหมคะหารด้วยเท่าไหร่คะ4คูณด้วย L นะ4คูณด้วย L เพราะว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยค่ะเขาต้องการให้เราหาค่า L นะให้หาค่า L เราก็แก้สมการนะก็จะได้ว่า L เท่ากับ5คูณด้วย346หารด้วยเท่าไหร่คะ4คูณด้วย1,250นะ4คูณด้วย1,250ตัวไหนเราแก้สมการตัวไหนมันตัดได้เราตัดเลยนะตัวนี้ครูตัดนะก็จะได้ว่า250นะ4ตัดได้ไหมเนี่ย4ตัดไม่ได้นะหลังจากนั้นนักเรียนก็แก้สมการดูซิว่าข้อนี้เนี่ยเราจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็ดูนะเราจะได้ว่าขออนุญาตเขียนตรงนี้นะ L เท่ากับ346นะหารด้วย 1,000 ใช่ไหมคะหารด้วย 1,000 4คูณ250ก็มีค่า 1,000 ก็3หาร346หาร 1,000 ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกก็จะได้ค่าออกมาก็คือมีค่าเท่ากับ 0.35 เมตรนะนี่คือคำตอบของข้อนี้นะเราได้ความยาวของท่อแล้วความยาวของท่อก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 0.35 เมตรนะอย่างข้อที่6ใช่ไหมคะดูข้อที่6เขาบอกว่าท่อทรงกระบอกปลายเปิดปิด ปลายเปิดปิดข้างหนึ่งยาว 2.40 เมตรถ้าเสียงมีอัตราเร็ว343เมตรต่อวินาทีเสียงจากท่อนี้จะมีความถี่ต่ำสุดเท่าใดมีความถี่ต่ำสุดเท่าใดนะจะสังเกตว่าท่อปลายเปิดปิดท่อปลายเปิดปิดทุกคนจะต้องแบบได้ยินคำแรกท่อนี้จะต้องเป็นเปิดแน่เลยนะท่อปลายเปิดปิดมันคือท่อปลายปิดนั่นเองนะเราจะหานะท่อปลายปิดนะเราจะหานะก็จะหาได้จากแลมด้าส่วน4ใช่ไหมเท่ากับ 2.40 เมตรเนี่ยค่ะนะหาค่าของแลมด้าก่อนนะแลมด้าก็เท่ากับ 2.40 คูณด้วย4ใช่ไหมก็จะได้คำตอบออกมาเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย446นะทด1 428ก็มีค่าเท่ากับ 9.6 นะ 9.60 เมตรนะโดยที่จะสังเกตว่าข้อนี้ให้อัตราเร็วมาให้ v มาแต่ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหาก็คือให้หา f ให้หาความถี่ใช่ไหมสูตรที่เราจะใช้ในการคำนวณก็คือเป็นสูตรพื้นฐานเลยค่ะก็คือใช้ v เท่ากับ f แลมด้าใช่ไหมคะ v เท่ากับ f แลมด้านะก็แทนค่าเข้าไป v ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่434เท่ากับ f คูณด้วยแลมด้าเราเพิ่งหาได้เมื่อกี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 9.6 ใช่ไหม9.6เราก็ย้ายแก้สมการใช่ไหมจะหา f ก็จะได้ว่า343หารด้วย 9.6 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะคิดมีค่าเท่ากับ35จุดเท่าไหร่คะจุด7เฮิรตซ์นั่นเองนะนักเรียนลองคิดอีกทีนะว่ามันได้คำตอบนี้ไหมนะครูคิดมาแล้วครูได้คำตอบนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ 35.7 เฮิรตซ์นะข้อนี้ผ่านไปไปดูข้อที่7เหลืออีก3ข้อนะไปดูข้อที่7ดูอย่างข้อนี้เขาบอกว่าในการทดลองการสั่นพ้องของอากาศขณะเกิดการสั่นพ้องครั้งแรกเนี่ยค่ะลูกสูบอยู่ห่างจากปากหลอดเรโซแนนซ์18 เซนติเมตรนะและเมื่อเกิดการสั่นพ้องครั้งถัดไปจะต้องดึงลูกสูบห่างจากปากหลอดเรโซแนนซ์
กี่เซนนะกี่เซนนะข้อนี้เริ่มแรกเลยมันเกิดการสั่นพ้องครั้งแรกใช่ไหมเกิดการสั่นพ้องของครั้งแรกภายในท่อนี่คือท่อใช่ไหมเราอัดลูกสูบไปนี่คือลูกสูบนะครั้งแรกลักษณะหน้าตาก็ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมต้องเป็นแบบนี้ตรงนี้ให้เป็นลำโพงนะให้เป็นลำโพงนะเนี่ยค่ะลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้บับกับปฏิบัติใช่ไหมตรงนี้เขาให้มาแล้วลูกสูบอยู่ห่างกันเท่าไหร่คะ18เซนนะ18เซนติเมตรนี่ค่ะ18เซนติเมตรนะแล้วก็ถ้าเขาบอกอีกว่าถ้ามันเกิดการสั่นพ้องครั้งถัดไปนะการสั่นพ้องครั้งถัดไปโอ้ยทำไมครูวาดรูปขี้เหร่แบบนี้เอาใหม่นะลบใหม่นี่ค่ะเกิดการสั่นพ้องครั้งถัดไปนะตรงนี้เราก็ให้เป็นลูกสูบใช่ไหมนี่ตูดนี่นะเนี่ยค่ะโอ้ยวาดรูปไม่เคยจะตรงกันนะไม่เคยจะตรงกันนะเอาใหม่วาดให้มันดูดีหน่อยนะปื๊ดนะเนี่ยค่ะตรงนี้นี่นะโอ้ยครูวาดรูปได้สวยมากนะตรงนี้ก็เป็นลำโพงอีกเหมือนเดิมนะเด็กๆอย่ามองเป็นตานะคะเขาก็ถามว่าตรงเนี้ยค่า x จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ค่า x จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้ให้มันตรงกันนะคะแต่ครูเนี่ยวาดไม่ตรงเนี่ยนะครูวาดไม่เคยจะตรงนะวาดรูปอย่างที่ครูบอกว่าศิลปะอยู่ในหัวนะในหัวอะไรก็ไม่รู้นะเราก็ไปดูนะเขาบอกว่ามันเกิดการสั่นพ้องครั้งแรกตรงนี้เราจะสามารถหาค่าอะไรได้เนี่ยค่ะเราจะได้ว่าแลมด้าส่วนอะไรคะส่วน4เท่ากับเท่าไหร่18ใช่ไหม18ก็จะได้ค่าแลมด้าออกมาก็คือแลมด้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่18คูณ4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยนี่คือการสั่นพ้องครั้งแรกนะการสั่นพ้องครั้งแรกนะเขียนไปหน่อยการสั่นพ้องครั้งแรกนะครั้งแรกเนี่ยค่ะเราก็จะได้ว่า18คูณ4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ72เซนติเมตรใช่ไหม72เซนติเมตรหลังจากนั้นเขาบอกว่าจะเกิดการสั่นพ้องถัดไปเขาถามว่าจะเกิดการสั่นพ้องถัดไปเนี่ยลูกสูบอยู่ห่างจากปากหลอดเรโซแนนซ์เท่าไหร่นะการสั่นพ้องถัดไปนะลูกสูบจะอยู่ห่างจากปากหลอดเรโซแนนซ์เท่าใดใช่ไหมถัดไปตรงนี้จะสังเกตว่ามันคือฮาร์โมนิกที่3ใช่ไหมฮาร์โมนิกที่3ถ้าเราจะหาค่า x เราจะหาได้จากอะไรคะจะได้ว่า3แลมด้าส่วนด้วย4ใช่ไหม3แลมด้าส่วนด้วย4นะก็แทนค่าเข้าไปนะจะได้ว่า3คูณด้วยแลมด้าเราเพิ่งหาได้เมื่อกี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่72ใช่ไหมหารด้วย4คำตอบที่ได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเนี่ย48 32ใช่ไหม18คูณ3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็มีค่าเท่ากับ54เซนติเมตรนะมีค่าเท่ากับ54เซนติเมตรดังนั้นระยะห่างของลูกสูบเนี่ยค่ะลูกสูบอยู่ห่างจากปากหลอดเรโซแนนซ์เป็นระยะทางเท่ากับเท่าไหร่54เซนนะ54เซนติเมตรนะข้อนี้นะมีค่าเท่ากับ54เซนนะส่วนข้อถัดไปข้อนี้ก็จะเกี่ยวกับความถี่บีทเหมือนเดิมนะความถี่บีทมันก็ง่ายอยู่แล้วใช่ไหมเขาบอกว่านักดนตรีผู้หนึ่งดีดกีตาร์ทำให้เกิดเสียงความถี่ F ขนาดเดียวกับที่มีเสียงออกมาจากแหล่งกำเนิดเสียงอื่นทำให้เกิดบีทมีความถี่5เฮิรตซ์เมื่อเขาปรับความถี่ของเสียงจากสายกีตาร์ลดลงเป็น329.6 เฮิรตซ์ปรากฏว่า
ได้ยินเสียงที่มีระดับสูงต่ำของเสียงเดียวกันจงหาความถี่ f ก็ไปดูซิว่าข้อนี้โจทย์ต้องการให้เราหาอะไรนะโจทย์ให้อะไรเรามาเกิดความถี่บีทก็แสดงว่าให้อะไรเรามา fb ใช่ไหมให้ fb เมื่อเขาปรับความถี่ของเสียงจากกีตาร์ลดลงแสดงว่าตรงนี้ให้ f อะไรมาให้ f2 มาใช่ไหมความถี่แรกเรายังไม่รู้เลยว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยค่ะเราก็ใช้สูตรเหมือนเดิมนะ fb เท่ากับค่าสมบูรณ์ f1 ลบ f2 ใช่ไหมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยก็แทนค่าเข้าไปเลยตัวนี้5 f1 เท่าไหร่เราไม่รู้ลบกับ 329.6 นะ 329.6 นักเรียนก็ทำการแก้สมการนะก็จะได้ว่า f1 เท่ากับเท่าไหร่นะระดับสูงต่ำของเสียงเดียวกันนะจะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเราจะได้ว่า5บวก 329.6 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 334.6 เฮิร์ตซ์นะดังนั้นนะปรากฏว่าได้ยินเสียงที่มีระดับสูงต่ำของเสียงเดียวกันก็คือความถี่ที่ได้เนี่ยค่ะอยู่ที่ 334.6 เฮิร์ตซ์นะไปดูสำหรับข้อนี้จะเป็นข้อสุดท้ายนะข้อสุดท้ายที่จะเฉลยให้นะเขาบอกว่าหลอดแก้วรูปทรงกระบอกปลายปิดข้างหนึ่งถ้านำมาใส่น้ำให้มีระดับต่างกันแล้วนำซ่อมเสียงที่กำลังสั่นให้เกิดเสียงไปไว้ใกล้ปากหลอดพบว่ามีความสูงของน้ำในหลอดแก้ว2ค่าที่ทำให้เกิดเสียงดังกว่าเดิมครั้งแรกมีน้ำในหลอดแก้วสูง37เซนนะถ้าซ่อมเสียงสั่นด้วยความถี่682เฮิร์ตซ์อัตราเร็วเสียงในอากาศขณะนั้นจะมีค่าเท่าใดนะเริ่มแรกเราก็วาดรูปก่อนนะรูปลักษณะของรูปครูก็ยิ่งวาดรูปสวยๆนะเนี่ยค่ะรูปนะเริ่มแรกรูปนะนี่เป็นท่อปลายปิดใช่ไหมคะเป็นท่อปลายปิดนะอีกรูปหนึ่งสวยจังเลยเอาแบบนี้อ่ะหนึ่งนี่อีกรูปหนึ่งดูตั้งใจนะดูตั้งใจแต่ว่าไม่ได้เรื่องนะวาดรูปนะสมมติตรงนี้นี่ค่ะโอ้ยทำไมวาดรูปได้ขี้เหร่อย่างงี้เอาใหม่วาดไปก็หัวเราะตัวเองไปนะขำตัวเองไปนี่มันคือรูปอะไรเนี่ยนี่ค่ะตรงนี้จะสังเกตว่าเขาให้มีน้ำอยู่ในหลอดแก้วสูงเท่าไหร่37เซนใช่ไหม37เซนติเมตรนะดังนั้นตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่12เซนติเมตรนะ12เซนติเมตรนะทำไมมีค่าเท่ากับ12ยังไม่ได้เอาซ่อมเสียงมาเลยนี่คือซ่อมเสียงนะมาเคาะนะมันเกิดความถี่ค่าหนึ่งจะสังเกตว่าตรงนี้มันคือลักษณะของท่อปลายปิดนะนักเรียนมองตรงนี้คือน้ำนะคะเนี่ยคือน้ำนี่คือน้ำนะตึ๊ดนะนี่คือท่อที่1กับท่อที่2นะถ้าเราจะทำยังไงคะเนี่ยเราถึงจะได้อัตราเร็วของเสียงในอากาศออกมาโดยที่เขาก็ให้ความถี่มานะเริ่มแรกเราจะต้องไปหาความยาวนะความยาวก่อนนะ
เขาบอกว่ามีการสั่นพ้อง2 ครั้งติดกัน มีการสั่นพ้อง2 ครั้งติดกันนะจะสังเกตว่าตรงนี้เป็นท่อปลายปิดใช่ไหมแต่มันมีน้ำอยู่ภายในท่อนะเราก็เมื่อมีการสั่นพ้องนะ2 ครั้งติดกันนะ2 ครั้งติดกันนะดังนั้นนะมันก็จะได้ค่าว่าแลมด้าส่วน2เท่ากับเท่าไหร่คะเราจะคิดตรงนี้นะเราจะคิดช่วงนี้ใช้ปากกาสีต่างเราจะคิดช่วงนี้เนี่ยค่ะช่วงนี้นะช่วงนี้นะเราก็จะได้ว่าแลมด้าส่วน2เท่ากับอะไรคะ37ลบ12นะ37ลบ12เราคิดช่วงนี้นะเราไม่ได้คิดทั้งหมดถ้าเราคิดทั้งหมดมันจะเป็นท่อปลายเปิดใช่ไหมมันจะเป็นท่อปลายปิดปลายเปิดนะแต่ตรงนี้เราจะคิดกรณีที่มันอยู่ตรงนี้แสดงว่ามันต้องเป็นท่อปลายอะไรปลายปิดใช่ไหมที่เขาบอกว่าเนี่ยค่ะเนี่ยเราคิดแค่ช่วงนี้นะช่วงที่ครูเนี่ยชี้ลูกศรนะก็จะได้ว่าแลมด้าเท่ากับเท่าไหร่คะ37ลบ12เหลือเท่าไหร่เนี่ย2คูณ2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย50เซนติเมตรใช่ไหมคะมีค่าเท่ากับ50เซนติเมตรนะพอได้แบบนี้แล้วเราก็ไปหาอัตราเร็วของเสียงในอากาศเราก็ใช้สูตร v เท่ากับ f แลมด้านะ v เท่ากับ f แลมด้าโดยที่เราทราบแล้วว่าความถี่มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่682ใช่ไหมคูณด้วยอะไรคะความยาวคลื่นเราเพิ่งหาได้เมื่อกี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะมีค่าเท่ากับ50ใช่ไหมคะมีค่าเท่ากับ50คูณกันนะคำตอบที่ได้เราจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะตรงนี้เราก็ทำการแปลงหน่วยเนาะจาก50เซนแปลงให้มันเป็นเมตรนะแปลงให้มันเป็นเมตรก็จะได้ว่า682คูณ 0.5 คำตอบที่ได้เท่ากับเท่าไหร่มีค่าเท่ากับ341เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคือช่วง12ตรงเนี้ยนักเรียนน่าจะสงสัยว่ามันมาจากไหนนะมันมาจากไหนนะมันมาจากเนี่ยค่ะเราแบ่งช่วงใช่ไหมดูจากรูปจะสังเกตว่าตรงนี้นะน้ำช่วงนี้ใช่ไหมแบ่งเป็นกี่ช่วงเป็น3ช่วงใช่ไหม37หาร3นะแสดงว่าตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่12ใช่ไหม313 326แบ่งเป็น3ช่วงนะเนี่ยค่ะแบ่งของช่วงนี้นะเนี่ยช่วงความสูงช่วงนี้ค่ะนี่นะความสูงช่วงนี้นี่ความสูงช่วงนี้เราจะแบ่งตรงนี้เราเอา3ไปหารตรงเนี้ย3ไปหารนะเราจะได้ความสูงตรงนี้ออกมาเนาะบางคนสงสัยว่า12มาจากตรงไหนนะพอเราได้แบบนี้แล้วทำไมเราใช้เป็นแลมด้าส่วน2เราไม่ใช้แลมด้าส่วน4คือเราคิดแค่ตรงนี้ค่ะแค่ตรงนี้การสั่นพ้อง2ครั้งติดกันนะการสั่นพ้อง2ครั้งติดกันเราคิดแค่ตรงนี้จะสังเกตว่ามันเป็นท่อปลายปิดใช่ไหมมันเป็นท่อปลายปิดเราก็จะใช้เป็นแลมด้าส่วน2นะเท่ากับ37ลบ12นะก็จะได้ค่าแลมด้าออกมาพอเราได้ค่าแลมด้าออกมาแบบนี้แล้วหลังจากนั้นนักเรียนก็ไปหาสิ่งที่โจทย์ให้เราหาได้นั่นก็คือหาอัตราเร็วเสียงในอากาศนั่นเองเราก็ใช้ v เท่ากับ f แลมด้าพอเราแทนค่าแล้วก็คิดออกมาเราจะได้คำตอบนะก็คือมีค่าเท่ากับ341เมตร
ต่อวินาทีนั่นเองนะเด็กๆตรงนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องขึ้นนิ่งนะนักเรียนลองเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปทบทวนนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนก็ลองทักมาถามหรือว่ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ